มวันนี้เราอยู่น้ำตกอะไรนะคลองนาลายณ์ถูกต้องคลองนาลายณ์จันอยู่ที่ไหนที่จันทบุรีน้ที่จันทบุรีดีแน่นอนำช่วงนี้เดือนมกราคมน้ำยังพอมีอยู่มีนิดเดียวนะปลามาเล่นตอนนี้ก็ต้องรีบมาเลยปลาก็มีสวยงามเยอะแยะเลยน้ำไหลอยู่เย็นสบายเราคือนักปีนเขาแน่อากาศเย็นไหมเย็นโอ้โหอยู่ในเขาเลยนะเนี่ยอยู่ไหนไปไปเดินไปเดี๋ยววันนี้พ่อถ่ายให้นะว่าได้ถึงแล้วไปปีนขึ้นไปไอ้กล้าหาญมาเลยนะมาแล้วแต่กล้องมาแล้วแต่กล้องของเราคือถึงพ่อแต่กล้องตามไม่ทันแต่กล้องไหวไหมไหวโอ้สูงนี่ที่ร้านจอดรถมอเตอร์ไซค์นะคะมาเดี๋ยวเราถ่ายกันเองนะคะเข้าใจนะคะตากล้องเขาเหนื่อยนะคะดูนี่ค่ะตากล้องเหนื่อยค่ะคนถือกล้องคนนี้เหนื่อยยิ่งกว่าอะไรอีกเดี๋ยวกินน้ำก่อนอันนี้เถาวัลย์อะไรวะเนี่ยไหนคะเนี่ยเถาวัลย์อะไรวะเนี่ยไม่รู้ค่ะข่อยคิดว่าฮูอันนั้นต้นแล้วใบมันเลอะเลยตอนนั้นนะนั่นใบใหญ่มากเลยนะคะดูวิวสิดูวิวจากด้านบนตรงนี้สิตากล้องของเราจะไปไหนหนอตากล้องของเราไปนั่งใบมันเลอะเลยกระตุกเล็กน้อยเนี่ยใบนี่ใบใหญ่มากเลยใบใหญ่ไหมใหญ่ไหมท่านผู้ชมดูมือดิหูมือยังเล็กกว่าใบเลยใบมันเลอะเลยไปมันมีข้างบนอีกนะข้างบนอีกแต่เราไม่ไปมันเย็นแล้วเพราะว่าเราเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะดูจากชุดก็ดูแล้วค่ะขอลาแค่นี้นะคะขอลาแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย